สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมอหนุ่มสวัสดีครับคุณเป๊ปครับจริงๆแล้วชื่อหมอสุรเดชถูกไหมคะไม่เอาเล่นดีกว่า เอาห ค ม รั อบ หนุ่ม ชื่อเล่น นะคะ นะครับ เอ๊ะ จะได้เป็นกันเองครับ เรารู้จักกันมากี่ปีแล้ว 10 ปีหรือเปล่าครับ มันน่าจะนานกว่านั้นนะคะ ก็11 ปีมั้งครับก็นานเหมือนกันนะครับคุณเป๊ป11 ปีแล้วที่เรารู้จักกัน maybe 12นะคะเนี่ย ไม่ทราบหรอกครับ แต่เรารู้จักกันมานานแต่ที่สำคัญที่สุดคือคุณเป๊ปไม่เปลี่ยนเลยครับ หน้าตา แบบแค่ไม่เปลี่ยนอะแต่หมอหนุ่มขึ้นเรื่อย ขอบคุณครับคุณเป๊ป ๆ ก็วันนี้มาชวนคุย ยินดีครับ อยากมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับผู้ชม ครับ นะคะก็ เรื่องราวทั้งสาระแล้วก็อาจจะสอดแทรกไม่มีสาระ ได้เลยเราถนัดแบบหลังมากกว่าแบบแรกอยู่แล้วด้วยซ้ำ ครับแต่ผมอาจจะเป็นฝ่ายทั้งสาระไม่มีสาระ โอ นะครับ เคค่ะโอเคค่ะคุณหมอคะ ครับ เพื่อให้เขารู้จักเราเยอะขึ้นเพราะเราสองคนรู้จักเยอะแล้ว ครับ แต่เองอะ 10 กว่าปี มีวิธีที่จะทำให้คนรู้จักคุณหมอเร็วขึ้น โอ้ ด้วยการชวนเล่นเกม ครับผม นะคะ ยินดีครับ เอาข้อแรกก่อน ระหว่างคนตลกกับคนฉลาดคุณหมอเลือกใคร ชอบคนตลกครับ เพราะผมฉลาดอยู่แล้วครับ ยากละ เราไปต่อกันยากละข้อต่อไปเลยแล้วกันนะเอายากๆละ ครับผม มีอิสระกับมีเงิน อิสระก่อนครับ เพราะเงินหาได้แต่อิสระนี่หายากครับ ชอบอิสระ งั้นเอาเงินมาทางนี้ก่อน ครับผมได้ยืมเงินคุณเป๊กไงครับนี่แหละคือความ เราไปข้อต่อไปเลยค่ะ ระหว่างความสำเร็จกับความสุข ความสำเร็จครับ เพราะก่อนอื่นต้องมีความสำเร็จก่อนถึงจะมีความสุข อันนี้แน่นอนครับ เราต้องการความสำเร็จก่อนครับ บางคนเขาบอกว่าหลายคนที่ประสบความสำเร็จไม่มีความสุข ครับแต่ผมไม่เป็นปัญหาครับสำหรับผมคือสำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวสุขตามครับ แต่จริงๆเราหาความสุขจากคนรอบข้างได้ ใช่ ไหม ครั คะ บ BTS กับตุ๊กๆค่ะ BTS แน่นอนครับ เพราะว่าไม่ชอบตุ๊กๆกลิ่นควันมันเยอะครับ ชอบ อ๋อ BTS เปิดแอร์เย็นสบาย YouTube กับ TikTok ค่ะ TikTok แน่นอนครับ เพราะว่าผมเป็นคนสมาธิสั้นครับ ดู YouTube อะไรไม่ได้นาน งั้นคำถามที่แบบคุณหมอทุกคนอาจจะตอบเหมือนกัน เทเขากับโดนเขาเท เทก่อนครับ เพราะว่าพอจะรู้ว่าเขาโดนผมจะโดนเทผมต้องเทเขาก่อนครับ อันนี้ทำประจำครับ ตายแล้วคุณหมอสายเท อันนี้ประจำ อันนี้คำถามแบบทัชชี่นิดนึง ครับ ระหว่างเลือกคนที่เขาชอบเรากับเลือกที่จะอยู่กับคนที่เราชอบเขา เลือกคนที่เขาชอบเราครับ เลือกคนที่เขาชอบเรา ครับอันนี้จะเป็นอะไรที่ผมเป็นมานานแล้วครับ อ๋อเหรอคะ ครับ เราชอบไม่ชอบไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่ขอให้เขา ชอบ ชอบเราครับ โอ้ แล้วชีวิตจะมีความสุขตามมาครับ ไม่งั้นถ้าเราไปชอบเขาต้องวิ่งไล่ตามเหนื่อย ผมไม่มีเวลาวิ่งไล่ตามใครครับ ใช่ผมเป็นแต่เทเขา ถูก ได้ ครับ โอเคค่ะ คุณหมอคะเรามามีสาระกันหน่อยดีกว่า ค่ะเมื่อกี้เราไม่มีสาระเนอะ ที่เราไปเรื่องของเรา ครับ สองคนเนี่ยค่ะรู้จักกันมา10 กว่าปีก็ ครับ โทนเนี้ยมูดแอนโทนนี้กันมาตลอด ครับ แต่จริงๆเนี่ย ที่สาเหตุที่เรารู้จักกันเนี่ย ครับ มาเป็นเพราะงานของคุณหมอที่เกี่ยวกับมะเร็ง ครับ ซึ่ง ชะตาชีวิตด้วยครับ ด้วยแล้วก็สมัยนู้นอ่ะต้องบอกเลยว่า ดังไม่ได้เซี่ยวของสมัยนี้ โอ้ เองเนี่ยตาถึง ขอบ ดู คุณ ออก ครับ ว่าคนเนี้ยคือ ขอบคุณครับ ใช่ ขอบคุณมากเลยครับ นะคะ รับ ก็คือคุณหมอสุรเดชนี่เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับมะเร็ง ครับ โดยเฉพาะมะเร็งในเด็ก ครับ นะเราพูดคร่าวๆว่ามะเร็งในเด็กเนี่ยมันดูเป็นคำพูดที่น่าเข้าใจอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ ครับ มันมีรายละเอียดมากมาย ซึ่งตัวเองก็เนี่ยเวลา10 กว่าปีที่อยู่ด้วยกันมาก็รู้รายละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าทำยังไงที่จะให้คนที่นั่งดูคลิปอันเนี้ยเขาเข้าใจในเวลาสั้นๆ โดยใช้คำพูดง่ายๆ นาทีเนี้ยมีแค่คุณหมอหนุ่มเนี่ยค่ะ ครับ ที่สามารถย่อยความรู้มากมาย ครับ เข้ามาให้พวกเราได้เข้าใจกันได้ ครับ อันนี้ ผม ตัวเองเดี๋ยวลองฟังเขาดูนะคะ ครับ เอาเป็นว่าเรื่องมะเร็งเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นอัตราเยอะมาก ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนอายุยืนยาวขึ้น ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเจอมะเร็งก็เป็นเรื่องปกติ แน่นอนครับ เอาเดย์วันเลยที่เริ่มรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งสมมุตินะการรับมือกับวันที่เพิ่งรู้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ตั้งสติก่อนครับ อืม ครับ เพราะว่าวันแรกที่ผมเคยเห็น100 ทั้ง 100คือสติหลุด ไม่ว่าจะใครตัวเองเป็นหรือคนในครอบครัวเป็น แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ อืม อันนี้เป็นเรื่องปฏิกิริยาปกติของธรรมชาติมนุษย์ ค่ะ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะบอกคุณเป๊ปว่าถ้าใครเนี่ยมีตัวเองเป็นหรือญาติเป็นเนี่ยคือตั้งสติก่อนเลย อืม แล้วรวบรวมสติแล้วก็คุยกับหมอครับ อืม หมอจะเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและทางใจให้ ค่ะ
ก็ถ้าเกิดอย่างนั้นเราอาจจะต้องมีคนมาช่วยคุยหน่อยไหมคะ ดี ตัว ครับ เองอ่ะไม่ได้อินทางนี้เยอะ ครับ นะคะแต่ว่าเขาอกเข้าใจเพราะว่าคนรอบข้างหมายถึงว่าพักเพื่อนฝูงเดี๋ยวนี้ก็แบบญาติคนนั้นเป็นคนนี้เป็น ครับ แต่ก็เอาเป็นว่าให้เป็นวิชาการไปเลย ครับ ถ้าเกิด ผมจะมี ฮะ หมออาจารย์รุ่นน้องอยู่ท่านหนึ่ง อือฮึ วันนี้ก็จริงๆเขามาร่วมกิจกรรมเราหลายครั้งนะครับชื่ออาจารย์บาสน่าสนใจมากเลยคือ ค่ะ อาจารย์บาสเป็นคนเก่ง ค่ะ นะครับแล้วก็หน้าตาเด็กเลยครับเราอยู่ในชุมชนของคนหน้าตาเด็ก อ๋อดีค่ะดีค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดคุยยังไงเนี่ยค่ะก็เต็มที่เลยนะคะ อ้าวจะไปไหนแล้วครับคุณเป๊ป ขอตัวไปทำธุระนิด โอ้อย่าเพิ่งอยู่ด้วยกันก่อน แต่เมื่อ อ่าฮะ กี้ผมเห็น ND มาเรียกตัวไปะ โอเคค่ะต้องไปเจอเขาเนี่ยแหละค่ะ ครับ โอเค อันนั้น นะคะ สำคัญกว่า งั้น นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีก ดี ที ครับ นะะโอเคค่ะ สวัสดีครับคุณเป๊ปครับ สวัสดีครับอาจารย์บาสครับ สวัสดี นั่ง ครับพี่ ค ม รับ หนุ่มครับ เมื่อกี้เรามี สวัสดีท่นผู้ชทงบ้น เมื่อกี้ ด้วย เรามีบทสนทนากับคุณเป๊ปนะครับเล่าถึงเรื่องมะเร็งวันนี้ผมก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นผู้ร่วมงานของผมคืออาจารย์บาสนะครับอาจารย์บาสชื่อจริงก็คือรองศาสตราจารย์ดรปฐมพลวงศ์ตระกูลเกตนะครับหรือเราเรียกกันเล่นๆกันว่าชื่ออาจารย์บาสนะครับอาจารย์บาสนี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยทางด้านมะเร็งต่างๆนะครับส่วนผมเนี่ยเป็นหมอที่รักษาโรคมะเร็งปกติการรักษามะเร็งเนี่ยเราก็จะรักษาด้วยยาเคมีบำบัดการผ่าตัดและการฉายแสง แต่อาจารย์บาสเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้คิดค้นในเรื่องของการรักษาด้วยวิธีใหม่ๆนะครับ ขอพูดนิดนึงนะครับคือรู้สึกภูมิใจมากเลยที่ได้ทำงานกับพี่หมอหนุ่มนะครับเพราะว่ามีคุณหมอจำนวนน้อยมากนะครับที่รักในเบสิ c ไซส์นะครับก็เลยรู้สึกดีใจ เบสิกไซน์เขาเรียกว่าอะไรวิทยาศาสตร์พื้นฐา วิทยาศาสตร์พื้นฐาน น ครับผม เพราะเวลาหมอทั่วๆไปเนี่ยเวลารักษาก็คือจะนำเอาความรู้จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแล้วทำการรักษา แต่ผมเนี่ยได้มีเพื่อนร่วมงานคืออาจารย์บาสหรือที่เรียกน้องบาสเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ ครับ แล้วก็สามารถนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานเนี่ยมาทำให้ได้จริงในการรักษา ครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยโดยคนไทย ครับ เริ่มต้นเนี่ยประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย อืม ทางมูลนิธิงอนเนี่ยก็ให้เงินบริจาคนะครับมาช่วยเหลือในเรื่องการทำการรักษามะเร็งเนี่ยโดยการตัดต่อพันธุกรรมของเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า CAR T cell นะครับถ้าใครไปค้นคลิปดูของผมเนี่ยก็จะเจอคำว่า CAR T cell ก็คือการนำเม็ดเลือดขาวของผู้ป่วยหรือของญาติผู้ป่วยเองก็ได้เนี่ยมาเข้าห้องแลบปฏิการแล้วก็มาตัดต่อพันธุกรรมนะครับแล้วก็ทำกลับไปนำใช้หนุ่มคนไข้ก็จะกินเฉพาะเซลล์มะเร็งได้ งานวิจัยชิ้นนี้เราทำมา10 กว่าปีที่ผ่านมาจนปัจจุบันเนี่ยรักษาคนไข้ไปเกือบ30 คนแล้วนะครับอาจารย์บาสจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังไหมครับ แน่นอนครับก็จริงๆแล้วต้องเรียนว่าจากความสำเร็จนะครับของทีมพัฒนาCAR T cells นะครับจริงตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาประกอบร่างกับ mRNA ที่เราทำอยู่ อ้าวเดี๋ยวเราเล่า mRNA เป็นยังไงเพราะทุกคนจะเข้าใจ mRNA คือมันใช้วัคซีนโควิดอะสมัยที่เราเมื่อ 6-7 ปีที่ ค แล้ว ล้ายๆแต่ แล้วมัน ไเหอ แล้วมัน กั เกี่ยวกันยังไงกับการ ครับ ที่มารักษามะเร็งได้ยังไง ครับ ทุก ก็ คน อันเนี้ยต้องขอบพระคุณทางมูลที่อีออนนะครับเพราะว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการจัดงานวิ่งหรือว่าโบว์ลิ่งนะครับซึ่งอีออนเนี่ยมูลที่อีออนก็ได้ระดมทุนเพื่อสปอร์ตงานวิจัยทางด้าน mRNA ด้วยนะครับ mRNA ของเราเนี่ยเรียกว่า mRNA แบบวงปิดหรือ circular mRNA แล้ว mR ที่ทำโควิดวัคซีนเป็นอะไร เป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรง ครับซึ่งไม่เสถียรเท่าของเรานะครับทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ มะเร็ง เพราะว่าเราก็จะ mRNA มันเป็นวัคซีน เกี่ยว มัน ข้อง ทำมะ อะไร เร็ง กับ CAR T cell ก็คือเรามี mRNA ซึ่งนำไปเรียกง่ายๆคือประกอบร่างกับ CAR ครับซึ่งทำให้เราได้โมเลกุลใหม่ขึ้นมา ครับ ที่เราใช้ทำ CAR T cell ได้ง่ายขึ้น คือเอาเป็นว่าเดิมเนี่ยเราใช้คาเป็นรูปแบบ DNA การนำ DNA เข้าไปสู่เม็ดเลือดขาวเนี่ยกระบวนการมันใช้ระยะเวลา3 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ แต่เรามีกระบวนการใหม่ ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกกำลังระดมงานเรื่อง mRNA นี่อยู่ก็คือการนำ mRNA คือเป็นโมเลกุลเดียวกันแหละแต่ในรูปแบบ mRNA เนี่ยสามารถเข้าไปในเม็ดเลือดขาวใช้ระยะเวลา 3 วันเท่านั้น ไว เพราะฉะนั้นวิธีการทำ mRNA ในการกระบวนการผลิตคาเนี่ยจึงรวดเร็วยิ่งขึ้น ครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถูก และแถมถูกลงได้อีกเช่นเดียวกันจริงไหมครับอาจารย์ ถูก บาส ครับใช่ครับผม และทำได้อีกครับ mRNA ครับก็เราพัฒนาอยู่นะครับตอนนี้ก็จะมียาที่เป็น CAR T cell ที่ทำจาก mRNA ในห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยก็จะมีรักษาโรคลิมโฟมาลิวคีเมียแล้วก็ มะเร็งเม็ดเลือดขาวกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับผม ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็มี แล้วเราก็จะเอา solid tumor ด้วย mRNA เนี่ยไปทำเกี่ยวกับมะเร็งชนิดอื่นๆ อีกเช่นเดียวกัน ใช่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมะเร็งที่เรามีตกระกำลำบากก็คือมะเร็งที่เป็นก้อนเพราะฉะนั้นเช่นมะเร็งปอด
มะเร็งตับมะเร็งตับอ่อนเราก็หวังว่า mRNA เนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ในการทำคาสำหรับรักษามะเร็งต่างๆ เหล่านี้ซึ่งเดิมยังไม่มีใครทำมาก่อนเลยครับ ครับ เนี่ยกระบวนการ mRNA ทำการรักษาอีกอันหนึงได้ใช่ไหมครับเท่าที่เราทำกันด้วยกันก็คือ Cancer วัคซีนไหนเล่าให้ฟังสิครับ อันเนี้ยจะไม่ใช่วัคซีนที่เราฉีดเพื่อป้องกันโรคนะครับแต่ว่าจะเป็นวัคซีนสำหรับโรคมะเร็งที่ใช้รักษาโรคมะเร็งไม่ได้ป้องกันโรคมะเร็งนะครับซึ่งการที่เราใช้ mRNA มาพัฒนาวัคซีนเนี้ยมันจะจำเพาะกับรายบุคคลเลยครับผม ครับเพราะฉะนั้นเรากำลังทำงานวิจัยที่ไล่ตามโลกไม่ใช่อยู่ในชั้นนำของโลกเลย ไม่ใช่ตามเขาแต่อยู่ในผู้นำของโลก ใช่ ด้วยความร่วมมือของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยและคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับผมทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องมะเร็งกันแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากจะชวนอาจารย์บาสเนี่ยเรามาดูแลตัวเองปกติเนี่ยไหนมันโทนมันเชสแล้วเนอะจากการเรื่องที่มันเครียดๆมาเรื่องสนุกก็คือว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงในเรื่องของการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งนะครับอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องกายและใจอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรามาเน้นกันดูซิว่าการดูแลตัวเองทำอย่างไรใช่ไหมครับในเรื่องอาหารที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาตัวเพื่อไม่ให้การเกิดเป็นโรคต่างๆ นี่ผมเคยได้ยินว่าทานอาหารเนี่ยอาหารบางอย่างมันก็มีความเสี่ยงต่อการทำให้เกิดโรคมะเร็งใช่ไหมครับอาจารย์ ถูกเขาบอกว่าน้ำตาล เป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้นคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยหรือคนที่ยังไม่เป็นมะเร็งเขาบอกว่าน้ำตาลเนี่ยทำให้เกิดโรคหรือทำให้มะเร็งอันนี้จริงไหมครับจริงครับว่าเรากินน้ำตาลเยอะๆเนี่ยนะครับคือพวกเซลล์ที่มันโตไวๆโตเร็วๆเนี่ยมันชอบนะครับมันก็จะดึงน้ำตาลไปใช้นะครับในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะเรียกว่า Warburg Effect ก็คือเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงานทำให้มันโตเร็วครับรวมถึงไขมันด้วยถ้ารับประทานอาหารที่ไขมันสูงนะครับมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าอาจจะทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ก็ได้นะครับแล้วก็อาหารประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยที่เราบริโภคเนื้อแดงเนี่ยไม่ควรจะบริโภคบ่อยๆนะครับเนื้อแดงก็คือเนื้อวัวนี่แหละเป็นตัวสำคัญเพราะเนื่องจากว่าอาหารพวกเนื้อวัวเนี่ยมันก่อให้เกิดมะเร็งลำไส้เนี่ยง่ายขึ้นเพราะมันจะเปลี่ยนแบคทีเรียในลำไส้แล้วก่อให้เกิดสารบางอย่างเกิดขึ้นในลำไส้แล้วส่งผลต่อให้เซลล์มะเร็งมันงอกงามดีเพราะฉะนั้นอาหารส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการที่ทำให้ลดอัตราการเสี่ยงเป็นมะเร็งก็คือลดความหวานลงคุณหวานพอแล้ว2ลดความมันลงชีวิตคุณมันพอแล้วแล้วก็ลดอาหารที่เป็นเนื้อแดงลงเพราะว่าไปบริโภคอาหารอย่างอื่นดีกว่าครับเพราะฉะนั้นอาหารอะไรที่เรากินจำเจเช่นเนื้อแดงก็งดเสียบ้างปกติเราก็ชอบทานเนื้อเนาะแต่ปัญหาคือเราก็กินแบบประมาณสักอาทิตย์ละครั้งนิดๆหน่อยๆพออร่อยๆนะครับทีนี้ก็มีอาหารบางอย่างที่อาจารย์บาสพอจะแนะนำไหมนอกจากพวกอาหารเนื้อแดงน้ำตาลไขมันก็พวกอาหารหมักพวกนี้ใช่อาหารหมักดองที่ก่อนนี้เขาเรียก processed food นะครับอะไรก็ตามที่เป็น processed food เนี่ยอย่าไปรับประทานเยอะยกตัวอย่างเช่นที่แฮมพวกแฮมพวกที่เป็นเบคอนต่างๆเนี่ยพวกนี้มันเป็น processed food เพราะมันต้องหมักด้วยที่มันมีกระบวนการของ process พวกนี้เราก็ต้องระวังแล้วก็พวกชิปโปเตโต้ชิปอะไรต่างๆอันนี้เราไม่ได้โจมตีนะครับแต่ว่ารับประทานได้แต่ให้น้อยๆดีกว่าครับแล้วก็อย่าบ่อยนักครับเขาเชื่อเลยว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอที่เป็นแบบ cardiovascular ก็คือการทำให้หัวใจเพิ่มขึ้นนะสม่ำเสมอเนี่ยประมาณ100กว่าแต่อย่าให้มันหนักนักเนี่ยเป็นประจำเนี่ยประมาณสัก 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยจะช่วยทำให้เรามีชีวิตยืนยาวขึ้นแล้วก็ป้องกันมะเร็งได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้อาจารย์บาสมีอะไรแนะนำไหมครับเห็นด้วยเลยครับก็มีงานวิจัยออกมาอีกเช่นกันนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะครับช่วยกระตุ้นกระบวนการที่เรียกว่าออโตเฟจีด้วยนะครับซึ่งกระบวนการนี้มันช่วยกำจัดของเสียในเซลล์นะครับซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญออโตฟากี้คืออะไรฟากี้แปลว่ากินออโตคือกินตัวเองเพราะนั้นก็ช่วยทำให้มีการกินเซลล์ที่มันเสื่อมสลายออกไปได้นะครับซึ่งพวกนี้มันเป็นสารพิษอีกอันหนึ่งคือเรื่องที่มีคนเล่าให้ฟังก็คือความเครียดเพราะว่าความเครียดเนี่ยมันก่อให้เกิดปฏิกิริยาในร่างกายเขาเรียกว่ามีการอักเสบนะเพราะว่าความเครียดมันจะมีร่างกายจะมีการหลั่งสารต่างๆซึ่งเป็นสารที่เรียกว่าไซโตไคน์เลยเกิดการอักเสบนักวิทยาศาสตร์หรือหมอเราเชื่อเลยว่าการอักเสบของร่างกายที่เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยจะก่อให้เกิดโรคต่างๆทีนี้ถ้าเราสมมติว่าเราหายจากมะเร็งแล้ว
เราจะทำยังไงกันต่อดีนะครับก็มีผู้ป่วยหลายคนเนี่ยติดต่อผมมาเพราะในจันนะครับผมเป็นแพทย์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งเนี่ยการที่เราหายจากโรคมะเร็งแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องติดตามการรักษาถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับการรักษาแต่ต้องติดตามมันดูแลสม่ำเสมอกับคุณหมอแล้วคุณหมอจะมีการแนะนำเขาก็จะมีการเฝ้าตรวจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดหรือการตรวจเอ็กซเรย์หรือการตรวจร่างกายเพื่อดูว่ามะเร็งจะกลับมาหรือไม่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมะเร็งต่างๆเนี่ยเราเชื่อว่าอันนี้เรามีทางสถิติเนี่ยกำหนดว่าถ้าการรักษามะเร็งเนี่ยหายขาดไปแล้วเกิน5ปีส่วนใหญ่จะหายขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งชนิดใดก็ตามทีครับหลังจากที่จบการรักษาเพราะในช่วง5ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้5ปีที่หลังจากจบการรักษาแล้วเนี่ยก็ต้องหมั่นเฝ้าดูแลตัวเองโดยที่ดูแลกับแพทย์ที่ดูแลที่สำคัญที่สุดคือการปฏิบัติร่างกายนะครับหรือจิตใจในระหว่างหลังจากรักษาไปแล้วก็คือสารต่างๆที่เป็นสิ่งที่มีอันตรายต่อร่างกายเนี่ยก็ยังคงต้องงดอยู่ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่ผมแนะนำก็คือเรื่องสูบบุหรี่นะครับบุหรี่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแอลกอฮอล์ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าดื่มและประทานมากเพราะ2ตัวนี้บุหรี่กับแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งที่รุนแรงทีเดียวเลยนะครับก็แนะนำกับคนที่เป็นมะเร็งแล้วรักษาหายขาดแล้วเนี่ยก็สาร2ตัวนี้คือบุหรี่กับมะเร็งเนี่ยกับแอลกอฮอล์เนี่ยขอให้ลดลงที่สำคัญก็คือการทำจิตใจให้สบายนะครับคือพวกนี้ก็จะลดอย่างที่ผมลดการเครียดแล้วเนี่ยก็จะลดการอักเสบของร่างกายนะครับแล้วก็หมั่นออกกำลังกายเสมอรับประทานอาหารอย่างที่ผมบอกก็คืออาหารที่ครบ5 หมู่ที่ทุกคนรู้จักกันแล้วก็อย่าไปบริโภคอะไรที่มันหวานมากนักหรือมันจัดแล้วก็พวก processed food ต่างๆเช่นเนื้อแดงต่างๆหรือพวกเบคอนพวกหมูแฮมต่างๆพวกนี้เป็น processed food อาจจะต้องลดลงเช่นเดียวกันที่สำคัญที่สุดก็คือทานผักครับเพราะผักเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะช่วยในเรื่องการขับถ่ายแล้วก็ช่วยส่งเสริมทำให้ร่างกายได้วิตามินต่างๆเช่นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผักหลากสีที่ผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับผมอยากสอบถามอาจารย์พี่หมอหนุ่มอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าถึงคนที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยเรายังควรจะไปตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยที่อายุเกินสัก 3-40 ปีเนี่ยเรื่องการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญปกติแล้วเวลาเราตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่ตรวจเลือดตรวจร่างกายปัจจุบันแล้วเราก็จะมีไม่ใช่ปัจจุบันที่นานมาแล้วก็คือการทำฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ปอดนอกจากนี้แล้วเนี่ยคนที่อายุเกิน40ขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องโรคมะเร็งยกตัวอย่างเช่นก็มีการทำโคโลโนสโคปเพื่อโคโลโนสโคปก็คือการส่องกล้องเข้าไปในลำไส้ใหญ่หรือการส่องกล้องทางกระเพาะอาหารเพื่อดูว่าไม่มีก้อนไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอันที่2ส่วนในผู้หญิงที่จะต้องดูแลก็คือเรื่องเต้านมกับทางอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงซึ่งอันเนี้ยมักจะเป็นแหล่งของการเกิดมะเร็งได้ง่ายมะเร็งเต้านมกับมะเร็งปากมดลูกหรือมะเร็งรังไข่ซึ่งก็ไปตรวจร่างกายประจำปีเช่นเดียวกันครับผมอย่างนี้คือหมายว่าการตรวจร่างกายประจำปีก็เหมือนกับเป็นการให้ของขวัญตัวเองเหมือนกันโอ้ผมชอบมากเลยการให้ของขวัญตัวเองเพราะการตรวจร่างกายประจำปีคือการให้ของขวัญกับชีวิตตัวเองใช่ครับอันนี้เป็นคำพูดสิ่งที่ผมยืนยันและแนะนำครับผมครับผมพี่เป๊กมาแล้วเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะยังไม่เจอเลยค่ะไปถามเขามาว่า YouTube หรือ TikTok เขาบอกเขาเอาทั้งคู่ค่ะดีไม่ทำให้พี่เป๊ปเครียดนะครับเครียดดีมากเลยครับเดี๋ยวผมขอแนะนำอาจารย์อันนี้เจอกันงานโบลิ่งงานเรื่อยๆแต่ TikTok อันนี้เป็นช็อตแรกที่อาจารย์บาสได้มาเจอพี่เป๊ปนะครับแล้วตกลง TikTok หรือ YouTube TikTok ครับคนรุ่นใหม่ก็ชอบ TikTok กันใครเขาดู YouTube พี่เป๊ปเพื่อให้กำลังใจเป็นคนรุ่นใหม่ก็ให้สาระความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมคะทีนี้จริงๆตอนเราเกิดตอนต้นเนี่ยเราไม่ได้บอกเลยว่าจริงๆแล้วที่เราทำร่วมกันมา10 กว่าปีเนี่ยเราทำอะไรตั้งแต่คนในสังคมเนี่ยไม่ค่อยทราบเรื่องนี้ทางมูลนิธิอีออนเนี่ยเราได้ให้การสนับสนุนกับทางมูลนิธิรามานะคะโดยที่ว่าจริงๆมูลนิธิรามามีหลายโปรเจกต์มากโปรเจกต์ที่อาจารย์สุรเดชทำเนี่ยต้องให้อาจารย์สุรเดชพูดชื่อให้ชัดๆนิดหนึ่งว่าที่เราให้การสนับสนุนแล้วทำมาตลอดนี่ชื่อครับคือเป็นโปรเจกต์ที่เราหานวัตกรรมใหม่ๆในการรักษามะเร็งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเพราะตามปกติแล้วเนี่ยพวกนวัตกรรมใหม่ๆเราต้องซื้อจากต่างประเทศมาตลอดเลยอัน
นนี้ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีและคณะวิทยาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้ร่วมการทำโปรเจกต์เนี้ยในช่วงระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิอีออนเนี่ยครับในการที่ดูแลเรื่องเป็นซีดดิ้งมันนี่ให้เราครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษามะเร็งเนี่ยเป็นใหม่ๆได้โดยที่ลดค่าใช้จ่ายลดการนำเข้าแล้วถามบางครั้งเนี่ยเราก็มีความมั่นใจว่าเราก็อยากจะส่งออกอีกด้วยเช่นเดียวกันครับ ค่ะก็คืองานวิจัยเนี่ยที่คุณหมอป้ายยาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแล้วฟังปุ๊บเราก็อินกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือว่ามันเป็นอะไรที่หาคนที่จะให้การสนับสนุนงานวิจัยไม่ง่ายเพราะว่างานวิจัยเนี่ยมันมี go กับ no go คือสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะทีนี้ถ้าเกิดใครเอาเงินมาสนับสนุนเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันไม่สำเร็จขึ้นมามันจะต้องตอบโจทย์ได้ก็เลยกลายเป็นว่าทางมูลนิธิอีออนเรามองว่าเราอยากสนับสนุนนักวิทยาศาสตร์แล้วก็คุณหมอไทยซึ่งเก่งที่สุดในโลกคนรู้หมดนะคะนะเราก็เลยทำกันมาจนถึงปัจจุบันแต่ว่าด้วยกำลังเงินด้วยหลายๆอย่างเนี่ยเราอยากจะทำอะไรที่มากไปกว่าการสนับสนุนเรื่องเงินนี้การสร้าง awareness การทำให้ทุกคนเข้าใจมีความรู้นี่คือที่มาของ TikTok วันนี้ด้วยเหมือนกันนี่ TikTok ก็ไม่รู้หรือว่าอย่างอื่น TikTok เป็นที่มา ครับ เป็นที่มาของคลิปนี้แล้วกันนี่คือที่มาของคลิปนี้ในวันนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนว่าถ้าเกิดใครเห็นว่ามีกำลังเงินแล้วก็อยากจะสนับสนุนนักวิทยาศาสตร์และคุณหมอไทยนะคะก็ติดต่อคุณหมอสุรเดชคุณหมอหนุ่มนะคะแล้วก็อาจารย์ปฐมพลได้เลยนะคะรายละเอียดคุณหมอครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับที่มูลนิธิรามาธิบดีนะครับแล้วโดยส่วนตัวแล้วก็ไปติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับว่าจะติดต่อที่บริษัทไหนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามูลนิธิรามาธิบดีเนี่ยมีโครงการหลาย ๆ โครงการที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตึกอาคารหรือผู้ป่วยยากไร้แต่โครงการนี้เราจะเน้นเรื่องการนวัตกรรมและการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการรักษามะเร็งครับอันก็วันนี้เดี๋ยวพวกเราลาไปก่อนเราอยากทำอย่างนี้ต่อเนื่องก็ขอให้เข้ามาแชร์กันไปเยอะๆนะคะขอสวัสดีนะคะอย่าลืมนะครับถ้าสนใจกดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะเราจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับครับจากมูลนิธิอีออนและก็มูลนิธิรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ